สียงดังๆต้อนรับคุณชินและคุณลิลลี่ค่ะเธอเราทำการบ้านมาดีมากเลยนะรุ่น E07 เนี่ยบอกตรงเลยนะผมอยากได้รุ่นนี้มากมีเรื่อง Green Energy ในเวลาเดียวกันเนี่ยเรารู้สึกว่าน้ำมันแพงเขาพูดบ่อยมากค่ะศึกษาแล้วศึกษาอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคันนี้คือแบบเอาตรงนะพอเสร็จปุ๊บนะจองเลยหนึ่งคือผมชอบรถ SUV ที่ใหญ่หน่อย ค่ะแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีปลั๊กไฟ ใช่ ที่ ค่ะ เป็นไฟ โห บ้าน220โวลต์จบ เราอยากจะแบบว่าทำผมบนรถเราก็ทำได้คอนเทนต์ต้องทำอยู่แล้วคือมันต้องมาแน่นอนแต่อีกอันหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเรายกโต๊ะเครื่องแป้งมาในรถเราเลยผู้หญิงนี่ว่าจะต้องเลิฟเหมือนเรา